สวัสดีครับผมพวกเราสองคนนะฮะจากซีรีส์เรื่องคมเดือนนะครับครับผมบอยประกรณ์ครับผมเป็นบรรยพลครับสวัสดีครับ สวัสดีครับก็น่าจะเป็นปีที่ก็หนักหน่วงสำหรับชีวิตผมเนาะทั้งเรื่องของชีวิตในครอบครัวที่ทุกคนทราบใช่ไหมอันนั้นเรื่องหนึ่งแล้วก็เรื่องของการทำงานด้วยครับโดยเฉพาะช่วง 2-3 เดือนเนี้ยก็เป็นช่วงที่แบบงานเยอะอะผมก็เตรียมตัวสำหรับซีรีส์เรื่องใหม่ที่กำลังถ่ายอยู่ตอนนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ทำธุรกิจด้วยเปิดร้านใหม่มีถ่ายรายการมีนู่นมีนี่ก็เป็นช่วงที่แบบพักน้อยเอาอย่างนี้พักน้อยมีเวลาให้ตัวเองน้อยสำหรับผมแล้วอะความสำคัญในชีวิตอะมันก็มีอยู่ประมาณ 2-3 เรื่องแหละเรื่องแรกก็คือเรื่องครอบครัวสำคัญที่สุดครอบครัวแล้วก็คนรักใช่ไหมฮะเรื่องที่สองคือเรื่องงานนี่แหละที่เราก็เป็นคนที่แบบอาจจะเป็นคนบ้างานก็ได้เป็นคนที่รู้สึกว่าเราก็ต้องทำงานแล้วก็เพื่อการเลี้ยงดูครอบครัวของเราด้วยช่วงนี้ก็สำหรับผมก็ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนกันปีนี้ก็เป็นการเริ่มต้นใหม่เหมือนกันเป็นการเริ่มต้นซีรีส์เรื่องใหม่ซึ่งก็รู้สึกดีที่ได้กลับมาถ่ายอีกรู้สึกสนุกก็เตรียมตัวมาค่อนข้างเยอะก็รู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นมาหน่อยแต่ว่าจริงๆเราก็ไม่สามารถรู้หรอกว่าแบบจริงๆมันเยอะมากน้อยแค่ไหนเพราะเราเหมือนอยู่กับตัวเองมาตลอดแล้วคนเราแบบในทุกๆวันนะมันค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่รู้สึกว่าตัวเองภูมิใจในตัวเองที่เหมือนแบบเก่งขึ้นนิดนึงแบบแสดงได้ดีขึ้นหน่อยเหมือนแบบเริ่มมีอะไรมากขึ้นก็รู้สึกดีเป็นปีที่ดีแต่มันก็ใช่แหละเพราะว่าคือคนเราอะมันก็เติบโตขึ้นด้วยนอกจากอายุแล้วก็คือเติบโตขึ้นจากการทำงานนี่แหละถ้าสำหรับผมนะผมก็รู้สึกว่าตัวผมเองก็เติบโตเวลาเราย้อนมองกลับไปดูปีที่แล้ว2 ปีที่แล้ว3 ปีที่แล้วเราก็โตขึ้นจากการทำงานนี่แหละมันก็คือเหมือนประสบการณ์ที่เราสั่งสอนให้เราจากการเราเจอคนรอบข้างอะไรต่างๆมากมายอะไรอย่างเงี้ยผมโดนปลูกฝังมาแบบนี้ใช่ตั้งแต่ป๊าคือพ่อแล้วก็แม่ที่แบบปลูกฝังเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวมากๆเรื่องความสนิทชิดเชื้อเรื่องของการใช้เวลาร่วมกันความเป็นห่วงเป็นใยอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเราไม่สามารถที่จะเติบโตขึ้นมาโดยแบบต่างคนต่างอยู่ได้ยังไงเราก็คือสายใยเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งพอมีวันใหม่อย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็เหมือนกับว่าเป็นอีกหนึ่งชีวิตที่อยู่ในครอบครัวเราแล้วเขาก็ยังอยู่ในวัยที่ยังไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เต็มที่ขนาดนั้นเพราะนั้นเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่เราก็ต้องอยู่กับเขาอย่างใกล้ชิดดูแลเขาทั้งเรื่องคุณภาพชีวิตเรื่องของสภาพจิตใจเรื่องของอะไรต่างทุกอย่างเพราะนั้นแล้วมันไม่มีคำตอบได้เลยว่าทำไมถึงสำคัญขนาดนั้นมันเหมือนถูกปลูกฝังมาแบบนี้อะไรเงี้ยเรื่องของการเป็นคู่รักกาแฟอย่างเงี้ยเราทำความรู้จักเรารู้จักกันอยู่แล้ววันหนึ่งถ้าเรามีครอบครัวขึ้นมาเรามีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาการดูแลมันก็คงไม่ได้ต่างกันเฟย์ก็จะนำสิ่งที่ครอบครัวเขาเคยดูแลเขามาดูแลสมาชิกใหม่ผมก็เหมือนกันก็ต้องนำสิ่งที่แม่เคยดูแลผมมาดูแลต่อแล้วก็มิกซ์กันเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ซับซ้อนแต่ในทางปฏิบัติจริงก็เดี๋ยวก็ว่ากันเนาะมันก็มีรายละเอียดดีเทลเลยว่ากันไปช่วงนี้ผมก็โฟกัสไปที่งานแล้วก็ตีแบดแล้วก็ ก็คือตีแบด ทั้งคู่ โอเค แล้วก็การกินเราจริงๆก็เรื่องครอบครัวด้วย เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ช่วงหนึ่งที่ถ่ายซีรีส์เก่าๆงานค่อนข้างเยอะแล้วเราก็เหมือนโฟกัสงานอย่างเดียวเลยซึ่งแล้วเราก็แบบลืมเรื่องนี้ไปบ้างเพราะว่าเหมือนแบบเราก็เหมือนตั้งใจด้วยความที่เราใหม่วงการเราอยากจะใส่ให้สุดเสร็จแล้วพอเล่นเสร็จปุ๊บมันก็มีเวลาแกปเราก็จริงๆเราก็อยากใช้เวลากับครอบครัวเราก็รู้สึกเราได้ใช้มากขึ้นรู้สึกว่าเหมือนแบบบางทีเราก็ลืมมองเรื่องครอบครัวไปเหมือนกันซึ่งหลังๆผมก็พยายามใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้นไปกินข้าวอยู่ด้วยกันมากขึ้นจนถึงแบบมาดูซีรีส์ที่เล่นไปด้วยกันด้วยซึ่งจริงๆมันก็เป็นความสุขมากเหมือนกันครับที่ได้ใช้เวลากับครอบครัวก็เยอะมากครับก็ความจริงแล้วมันก็อยู่แค่เรื่องของการหนึ่งก็คือมันคือการปรับตัวแหละการปรับตัวมันก็สำหรับผมมันก็เป็น
การปรับอยู่2อย่างก็คือการปรับเรื่องใจเราก่อนใจทัศนคติอะก็ต้องปรับให้ได้อะหมายถึงว่าไม่มีใครอยู่ยั้งยืนยงในปัตภีนี้ เราเคยอยู่จุดหนึ่งวันหนึ่งก็ต้องมีคนขึ้นมาแทน เราในวัยนี้เราก็ต้องปรับเปลี่ยนบทบาทไป ถ้าวันหนึ่งมันจะต้องถึงจุดที่เราค่อยๆเฟดไปบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ทำใจกับมันให้ได้นั่นผมว่าสำคัญอันดับหนึ่งอันที่สองต้องปรับเปลี่ยนตัวเองด้วยปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ต่างๆในการทำงาน ปรับเข้ากับโลกให้ทัน ปรับเข้ากับยุคสมัยให้ทันทุกอย่างเอาง่ายๆเอาแบบพูดแบบเป็นรูปธรรมง่ายที่สุดเลย คุณจะมาอยู่ค่าตัวเดิมได้ไหมล่ะอ่ะแค่นั้นแหละคุณก็ต้องรู้จักที่จะแบบว่าปรับตัวเอง ทุกวันนี้คุณไปตั้งค่าตัวเหมือนเดิมใครจะมาซื้อถูกไหมแล้วก็ต้องค่อยๆดาวของเราลงมาบ้าง เราใช้ประสบการณ์ที่มีบวกกับราคาที่แบบเขาจ้างเราแล้วเขารู้สึกคุ้มค่าแค่นี้ทุกอย่างผมว่ามันอยู่ที่การปรับตัวทุกวันนี้เราทำงานในวงการเราก็อาจจะแบบไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องแบบมันนี่เม็ดเงินอย่างเดียวแล้วมันเป็นเรื่องของทำเอาฟูลฟิลเติมเต็มความรู้สึกในการทำงานด้วย ผมก็อาจจะยังไม่รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปมากเพราะว่าผมก็เพิ่งเข้ามาแบบแป๊บเดียวมากเลยยังไม่ได้เห็นแบบฉับพลันขนาดนั้น แต่ก็แค่เริ่มรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีแบบนักแสดงเยอะขึ้นเรื่อยๆมีซีรีส์แบบเปิดกว้างมากขึ้น มันก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าหมายถึงแบบมันก็เป็นแบบตัวเลือกให้คนเยอะแยะแล้วมันก็แบบเปิดประสบการณ์ใช่ก็อาจจะแค่ก็เราก็แบบแค่เหมือนได้รับงานอะไรมาเราก็ตั้งใจทุ่มเทกับชิ้นงานนั้นให้แบบมากที่สุดเท่าที่ทำได้ส่วนหนึ่งจะได้แบบไม่ต้องมาเสียใจภายหลังว่าแบบโหลุงนี้เล่นให้มันดีกว่านี้อะไรแบบนี้เราก็เพราะอย่างงานล่าสุดอันเนี้ยก็รู้สึกดีนะครับเพราะว่ารู้สึกเราก็เต็มที่มากแล้วใช่ที่เหลือก็อยู่ที่คนดูว่าเขาจะชอบไหมอันนี้มันแล้วแต่มุมมองของคนก็เคยมีก็อาจจะมีบางทีแคสงานแล้วแบบเฮ้ยเรื่องนี้น่าสนใจอยากเล่นแต่ว่าไม่ได้ติดต่อกลับมาซึ่งเราก็ไม่เป็นไรเพราะมันก็เหมือนแต่ละคนมันก็มีเส้นทางของเขาการที่เราไม่ได้เรื่องนี้มันอาจจะแปลว่าเราอาจจะไปได้เรื่องหน้าก็แค่ยอมรับความจริงเพราะว่าถ้าเรายอมรับไม่ได้เราก็จะติดอยู่ตรงนั้นแล้วแบบเราก็จะอาจจะจัดการความรู้สึกของตัวเองไม่ได้เราก็อาจจะคอยคิดว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ได้วะเราไม่ได้เราต้องทำไงวะแต่แบบมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่มันจะสมหวังทุกเรื่องอันนั้นคงเป็นเทพเจ้ามั้งครับ คือมันก็ต้องผิดหวังบ้างแต่เราก็แค่แบบยอมรับแล้วเราก็ไปต่อก็เสียใจแหละไม่ต้องเป็นเด็กรุ่นใหม่อย่างเบนแล้วรุ่นผมนี่ก็ยังต้องแคสงานแคสหนังอยู่ใช่อ่ะผมก็แคสได้มั่งไม่ได้มั่งจนโตขึ้นมาเดี๋ยวนี้ผมก็ยังมีบทเรียกไปแคสก็ได้บ้างไม่ได้บ้างได้ก็เฮ้แบบโอ้อยากเล่นมากบางเรื่องแคสอยากเล่นมากพอไม่ได้ก็อกหักก็มีรู้สึกอกหักผิดหวังแบบเกือบได้แล้วบางเรื่องแคสแล้วไม่ได้ก็กลางๆก็ไม่เป็นไรอันนั้นยังไม่ได้เป็นแบบที่เราอยากเล่นขนาดนั้นอะไรก็มีแน่นอนพอผิดหวังเสร็จก็อย่างที่เบนบอกอะสำหรับผมนะประตูนี้ปิดเดี๋ยวมันมีประตูบานอื่นรออยู่แล้วบางทีประตูบานใหม่ที่จะเปิดอาจจะสว่างไสวสวยงามกว่าก็ได้ก็เป็นวิธีจัดการทางความคิดมันก็เป็นธรรมดาใช่ไม่เคยเลยครับครั้งแรกคือถ่ายไพลอตใช่เลยเจอครั้งแรกคือถ่ายไพลอตยังไม่เชื่อตัวเองว่าจะได้เล่นคู่กับพี่บอยก็คือได้เจอครั้งแรกเลยก็คือเราไปถ่ายไพลอตปุ๊บเจอครั้งแรกเลยซึ่งตอนแรกผมก็ยังถามพี่บอยยังมาไม่ถึงกำลังเดินทางมาผมก็ถามพี่ว่าผมเล่นกับพี่บอยจริงๆใช่ไหมเพราะว่าผมก็ยังไม่ค่อยเชื่อตัวเองว่าแบบเราจะมาเล่นคู่กับพี่บอยเพราะก็เคยเห็นผลงานของพี่เขาในแบบทีวีอะไรแบบนี้เห็นมาแบบเยอะมากผมก็เลยแบบจริงเหรอวะนี่คือเรื่องจริงเหรอแต่พอมาวันจริงก็คืออ้าวจริงด้วยว่ะผมก็ค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็เกรงแต่ว่าพี่เขาน่ารักมากเขาก็เดินมากอดให้กำลังใจซึ่งแค่นั้นน่ะผมว่ามันก็แบบทำให้ผมใจฟูแล้วก็รู้สึกว่าแบบผ่อนคลายแล้วก็ทำงานได้ราบรื่นแบบตอนถ่ายก็ไม่ค่อยเก่งพี่เขาก็คอยเหมือนแบบให้คำแนะนำแบบเฮ้ยมีอะไรสบายมากเราคุยกันได้ไอสิ่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้ผมว่ามันเป็นดีเทลที่ค่อนข้างดีมากนะครับแบบสำหรับ
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่เป็นพาร์ทเนอร์ในการทำงานมันจะโฟล์มากเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราเกรงกันแล้วเราถ่ายอ่ะผมว่ามันก็จะออกมาไม่ค่อยดีมันก็จะแบบกักๆนิดนึงใช่ ตอนที่ผมรับเนี่ยไม่รู้รับจากบท รับจากบทรับจากคาแรคเตอร์รับจากความท้าทายว่านี่ซีรีส์วายผมอยากลองผมอยากเล่น อยากลองอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยพอมารับแล้วเนี่ยค่อยจะมาเห็นว่าอ๋อเห็นรูปของเบนคู่ที่เราจะเล่นด้วยอ่ะซึ่งบทรู้อยู่แล้วว่าเป็นความรักต่างวัยคือในเรื่องอ่ะผมก็อายุเท่านี้เลย40ของผมก็ประมาณนี้24-25คือต่างกัน15 ปีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้อยู่แล้วแหละว่าคู่เราอ่ะจะเป็นคนที่เด็กกว่าแต่ว่าตอนเห็นรูปเป็นครั้งแรกก็แบบเด็กจัด แบบเด็กจัดอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห ผม เด็ก สั้นผ จั ม ด ยาวพี่ ตอนนั้นน่าจะแบบผมยาวแล้วแหละแต่แบบเด็กจัดแบบเจนซีมาเลยวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ยังไม่แต่เราก็ไม่ทำไมก็รู้แค่ว่าเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็พอวันมาเจอเขาครั้งแรกอะเจอครั้งแรกก็เดินเข้าไปกอดเขาเลยแต่แบบแรกเขาคือแรกคือที่เห็นเลยอะเขาคือแรกเลยคือแบบเฮ้ยไอเด็กคนนี้หน้าเหมือนกันเลยว่ะ อะไรอย่างงี้นิดนึงแบบตอนนั้นโกนหนวดอะไรอย่างเงี้ยแบบ ทรงผมคล้ายๆกันด้วยทรงหน้าอย่างนี้ปากแบบเบิร์นๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไปกอดเขาก่อนเพราะว่าคือที่กอดเขาอะแล้วก็พูดกับเขาทำนองก็แบบจำไม่ได้ว่าพูดอะไรแต่พูดว่ามองก็แบบร่วมงานกันนะ มีอะไรคุยกันอะไรเงี้ยคือสิ่งแรกที่ตั้งใจคืออยากจะให้เขารู้สึกว่าเราไม่มีกำแพงกับเขาเลย ระหว่างเรากับเขาไม่มีกำแพงเลยเขาสามารถก้าวเข้ามาในเส้นของเราสามารถก้าวเข้าไปในเส้นของเขาได้ เพราะว่าหลายๆอย่างอะเนาะเราก็กลัวเขาเกรงด้วยแล้วก็เราต้องทำงานเป็นพาร์ทเนอร์ด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเป็นที่มาของแบบว่าหลังจากนั้นมาเราก็เลยคุยกันได้เยอะอะได้กันหลายเรื่องหมายถึงว่าเขาเป็นเด็กที่เปิดรับอยู่แล้วพูดอะไรไปเขาก็จะฟังแล้วก็ถามต่อว่ามันต้องอย่างนี้เขารับฟังทุกคนผมก็รู้สึกว่ามันเป็นอิมเพรสชันที่ดีนะสำหรับผมที่แบบรู้สึกว่าเราเจอคนที่เขาเหมือนกับมีแพชชั่นในการทำงานไปกับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่ผมว่าพอเหมือนแบบทั้งคู่แบบเปิดใจแล้วไม่ได้มีแบบวางมากหรืออะไรแบบนี้ผมรู้สึกมันก็เป็นแค่คนสองคนที่คุยกันได้ง่ายเข้ากันได้ง่ายมันคือผมว่ามันแค่นี้นะครับแค่เปิดใจให้แบบเปิดใจผมรู้สึกว่าก็คือดีมากกับเบนก็คือไม่ต้องพยายามอะไรมากกับน้องอ่ะเขาคุยมาแล้วก็คุยด้วยอยากจะหยุดคุยก็หยุดอยากกินข้าวคนเดียวก็ไปกินแต่เดี๋ยวอยากคุยกันก็คุยอย่างเงี้ยไม่ต้องพยายามทำอะไรให้มันดูเกินธรรมชาติเวลารับเล่นอะไรสักเรื่องหนึ่งแค่บทมันสนุกคาแรคเตอร์มันมีความน่าเล่นมันก็เพียงพอแล้วในการรับบทนั้นไอเรื่องของความเป็นซีรีส์วายครั้งแรกของผมเนี่ยก็ถามมีคุยครับคุยเยอะอันนี้คุยในวันแรกที่เจอว่าเหตุผลว่าทำไมถึงต้องเป็นผมทำไมถึงคิดว่าผมจะทำมันได้แล้วคนดูจะชอบไหมคนดูจะเปิดใจรับตรงนี้ไหมซึ่งพอฟังเหตุผลมาทุกอย่างก็โอเคก็รู้สึกว่านี่คือความท้าทายใหม่สำหรับการทำงานของเราคนอาจจะมองอย่างนั้นนะว่าผมกล้าฉีกออกมานอกเซฟโซนอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่าผมไม่ได้ใช้ความกล้าในการที่จะต้องกระโดดข้ามอะไรมากมายมันเป็นแค่ช่องทางใหม่ๆที่ให้ผมได้เหมือนกับชาร์จไฟตัวเองอีกครั้งนึงอะเพิ่มไฟในตัวเองมีความท้าทายใหม่ๆ challenge ใหม่ๆก็จริงๆสนใจตั้งแต่ที่ไปลองแคสแล้วครับคือตอนแรกคือมันคือด้วยความบังเอิญคือพอพี่หมูเล่ามาว่าตอนแรกอะพี่จ่องเคยส่งรูปผมเข้าไปให้พี่หมูดูว่าน้องคนนี้เป็นไงสนใจไหมมาแคสไหมตอนแรกพี่หมูดูรูปแล้วเฉยๆเสร็จได้มีโอกาสไปเป็นเกสในงานแฟชั่นโชว์พี่หมูก็เลยไปที่ออฟฟิศเขาเสร็จแล้วไปเจอพี่หมูพอดีพี่เขาก็เลยเหมือนแบบน้องคนนี้ก็น่าสนใจเสร็จก็เลยเรียกไปแคสพอไปแคสเสร็จปุ๊บกำลังจะกลับบ้านปุ๊บพี่หมูโทรบอกพี่ผู้จัดการน้องเบนได้นะผมก็อุ้ยใช่เหรอเสร็จแล้วพี่เขาเลยเหมือนเอาแบบเรื่องย่อมาให้ดูผมก็แบบมันแค่อ่านแค่นี้มันก็แบบสนุกใช่ซึ่งสนุกมากคือสิ่งที่ตลกคือพี่หมูจำไม่ได้ว่าเคยปัดตกเบนไปแล้ว ในรอบรูปนิ่งภาพนิ่งมันเป็นซีรีส์การเมืองมันเป็นครั้งแรกคือตอนนี้ซีรีส์วายอ่ะเยอะไหมเยอะ
ก็มีหลากหลายอาชีพ อืม หมอเพื่อน นั นั ก ก ศึกษา เรียนนักศึกษาก็จะเป็นหนึ่งแต่อันเนี้ยน่าจะเป็นซีรีส์วายของความรักที่จะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วก็เป็นซีรีส์วายที่เป็นซีรีส์การเมืองเรื่องแรกใช่ไหมซึ่งก็แบบไม่ใช่การเมืองแบบผิวๆจะเป็นการเมืองแบบเจาะลึกลงไปอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าบทมันสนุกแล้ว อืม คือแค่เรื่องของประเด็นการเมืองที่แต่มันไม่ได้ดูยากนะมันไม่ได้แบบหมายถึงว่าคนที่ไม่ชอบการเมือง ก็ไม่ได้แปลว่าจะเข้าใจยากมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเราด้วยแหละ แต่มันเป็นความสนุกของการเชื่อเฉือนกันระหว่างเกมการเมือง ซึ่งระหว่างนั้นมันก็มีเส้นความรัก อืม ที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ชาย2 คนที่เป็น อืม สสคือผมอะรับบทเป็นหมอหน่องหมอหน่องก็คือเป็นหมอชนบทที่แบบเป็นสายไฟเตอร์หมายถึงว่าทำทุกอย่างเพื่อชุมชนลุยทำทุกอย่างแล้วที่บ้านเนี่ยเป็นครอบครัวการเมืองคือหมายถึงว่าพ่อเนี่ยเป็นหัวคะแนนให้พรรคหนึ่ง อืม แต่เราเนี่ยตั้งแต่เด็กมาเราจะเห็นพ่อที่อยู่ในแวดวงการเมืองแล้วเราเห็นหลาย ๆ อย่าง ความแบบไม่ชอบมาพากลความไม่ใส่สะอาดเราเลยรู้สึกว่า เราเกลียดการเมือง เราไม่ชอบ เราไม่อยากเป็นแบบพ่อ ไม่ชอบการเมืองจนวันหนึ่งคนนี้เข้ามา อืมครับซึ่งผมก็เป็นสสชื่อสสวีก็เป็นลูกของอดีตนายก แต่เป็นลูกนักการเมือง ก็เป็นแบบเหมือนรุ่นใหม่ พอเหมือนแบบเป็นเจนใหม่ เราก็อยากจะเหมือนแบบดึง เลือดใหม่ เราอยากดึงคนที่เหมือนแบบจะมาปรับเปลี่ยนอะไร ซึ่งก็เป็นสสหมอหนอง เพราะว่าเลยคอนฟ lict แรกเลยก็คือ พ่อผมที่เป็นหัวคะแนนอะเป็นพรรคคู่แข่งกัน อืม มันก็เลยเป็นที่มาที่ไป เดี๋ยวมันก็จะมีเหตุผลว่าสุดท้ายทำไมผมถึงยอมตกลงที่จะไปเล่นการเมือง มันก็จะมีเหตุผลมีคอนฟ lict ของมันตรงนั้นอยู่ที่เป็นคอนฟ lict หนักๆตัวละครมันมีมิติที่น่าสนใจแหละ มันเป็นคนแบบสายลุยมุทะลุแบบว่าทำทุกอย่างได้เพื่อคนในชุมชนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยจนวันหนึ่ง มันมีเหตุจำเป็นที่เขาต้องลงไปในเกมการเมืองแล้วเขาอยากจะปรับเปลี่ยนการเมืองในความคิดของเขาใหม่อะไรอย่างเงี้ยให้แบบเป็นแบบที่เขาต้องการแต่เขาก็ได้มารู้ว่าความจริงแล้ว มึงไม่สามารถเปลี่ยนตรงนั้นได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยมันน่าสนใจตรงเนี้ยแหละแล้วเขาจะรับมือกับมันยังไงคือความเป็นหมอเนี่ยผมเรียนจบมาทางสายเภสัชอยู่แล้วใช่ไหมผมก็พอเข้าใจบ้างอยู่แล้วแต่ในเรื่องของการเมืองอ่ะต้องบอกงี้ก่อนคือผมอาจจะไม่ใช่เรียกว่าหนอนการเมืองขนาดนั้น แต่ว่าผมก็สนใจมาเรื่อยๆตั้งแต่เด็กผมก็ชอบอ่านหนังสือการเมืองสมัยเก่า จนพอมารับในเรื่องนี้เราก็ไปทำกันบ้านเพิ่ม ไปดูว่าเวลานักการเมืองเขาสัมภาษณ์นักข่าวเป็นยังไง การอภิปรายในสภาเป็นยังไงคาแรคเตอร์เขาเป็นยังไงเขามีลีลายังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้ก็ทำกันบ้านสักพักหนึ่งนอกแบ่งกันทำกันบ้านเป็น2 พาร์ทพาร์ทแรกคือทำกับเบนในเรื่องของความสัมพันธ์ ซึ่งผมต้องเปิดโลกใหม่ในการแสดงเพราะว่าเป็นโลกของซีรีส์วายครั้งแรกที่ผมต้องแบบเรียนรู้ใหม่ กับอีกอันหนึ่งทำกันบ้านในเรื่องของคาแรคเตอร์เรื่องของอาชีพก็ทำควบคู่กันไปครับแล้วก็มันมีอีกชาเลนจ์หนึ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนก็คือการพูดภาษาอีสานแบบที่เป็นอีสานจริงๆเลยที่เราต้องไปเรียนเพื่อมาพูดในเรื่องอีกเรื่องนึงก็ยากเพราะว่ามันจะต้องมีฉากที่ผมต้องอภิปรายเป็นภาษาอีสานอะไรหาเสียงให้กับคนในตลาดในชาวบ้านอะไรก็เป็นตัวละครที่สนุกเหมือนกันนะครับเพราะว่าถึงอายุจริงๆจะใกล้เคียงกับผมแต่ว่ามันก็มีความแตกต่างค่อนข้างเยอะตรงที่ต้องมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นต้องดูโตต้องมีความสุขุมหน่อยซึ่งผมก็ต้องไปเวิร์กช็อปในการปรับเปลี่ยนตัวละครแบบให้ผมโตขึ้นมาหน่อยพูดช้าลงชัดมากขึ้นหรืออะไรแบบเนี้ยแต่คือโดยรวมมองว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจและสนุกมากเพราะว่าตัวมันก็ค่อนข้างมีเล่ห์มีเหลี่ยมอะไรแบบเนี้ยผมก็มีไปดูไปตามข่าวอะไรบ้างว่าเหมือนคล้ายๆของพี่บอยว่าเขาพูดยังไงวางแบบเหมือนท่าทางอะไรยังไงเสร็จแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือหลักๆก็เป็นเวิร์กช็อปแหละครับครูเขาก็จะเหมือนแบบทำให้เราแบบมีความนิ่งมากขึ้นแล้วก็เหมือนแบบทดลองกับหลายๆอย่างพอเราแบบเริ่มเข้าใจตัวละครมากขึ้นมันก็จะเริ่มค่อยๆมาเองพอเราแสดงไปยิ่งพออยู่ในเซตติ้งจริงบทมันก็จะช่วยส่งให้เราเป็นอีกคนหนึ่งไปด้วยการพูดอะไรแบบนี้เพราะว่ามันก็จะมีเนื้อหาอะไรที่แบบมันจะทำให้เราพูดอีกแบบเราจะมาพูดแบบเล่นๆแบบนี้ก็ไม่ได้ใช่ครับเรื่องพาร์ทความสัมพันธ์หลายคนจะบอกว่าผมมาเล่นวาย
แล้วมันจะเป็นยังไงผมทำได้ไหมมันจะดูประดักประเดิดไปอันนี้ผมคงต้องให้คนดูเป็นคนให้คำตอบ แต่ว่าสำหรับตัวผมเองอะผมไม่ได้รู้สึกประดักประเดิดเลยในการที่จะเข้าฉากเลิฟไลน์กับเบนซึ่งเป็นคู่ผู้ชายของผมครั้งแรกอะไรเงี้ยผมก็หลักๆแล้วผมก็แค่รู้สึกว่าผมเทคเบนคือคนรักคนหนึ่งของผมก็อาจจะมีครั้งแรกสำหรับเลิฟซีนกับผู้ชายที่อาจจะต้องแบบว่ามานั่งคุยกันเล็กน้อยแค่นั้น เหมือนเราเวิร์กช็อปกันมาเยอะ แล้วแบบเลิฟซีนสุดท้ายอ่ะมันก็คือแค่แบบคนสองคนที่มีความสัมพันธ์กัน แล้วก็แบบรักกันอะไรแบบเนี้ยแล้วเหมือนแบบพอเวิร์กช็อปมาเยอะละลายพฤติกรรมไปเยอะ มันเลิฟซีนมันมาถ่ายช่วงท้ายๆของเรื่องด้วยสองคิวสุดท้าย ใช่ ใช่มันผ่านกระบวนการการรักอะไรกันมาหมดแล้วไงทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วคือมันก็เป็นแบบรักที่มีเหตุและผลแบบมันเหมือนมีสตอรี่หลายๆจุดที่มันนำพามาถึงจุดนี้อีกอย่างหนึ่งก็เรื่องต้องให้เครดิตของทีมงานด้วยก็คือมืออาชีพแหละมืออาชีพมากๆที่แบบจับเราสองคนเอามาคุยกันส่วนตัวก่อนแล้วเอาสองคนมาคุยกันว่าลิมิตมันคือตรงไหนสะดวกอะไรแบบไหนยังไงบ้างซึ่งความจริงแล้วผมก็บอกพี่หมูแหละว่าผมมาเล่นวายอ่ะผมก็เต็มที่นะผมก็ได้แต่ว่าแค่ว่าให้มันออกมาดูเป็นแนวเชิงศิลปะสวยงามแต่ว่าคือเลิฟซีนผมก็ได้เต็มที่ไม่เป็นไรคือเอาให้มันคู่ควรกับความรักที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันครับว่ามันจะเป็นอะไรยังไงสุดท้ายก็พอทำเลิฟซีนจริงๆมันก็เป็นไปตามธรรมชาติผมว่ามันก็ออกมาดีก็รอดูสำหรับผมจะพูดว่าไม่รู้สึกแปลกใหม่เลยก็คงไม่ถูกมันก็มีความแปลกใหม่อยู่นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเช่นแบบเราก็รู้สึกว่าตอนไปใกล้ๆโดนความรู้สึกของการโดนหนวดบาดเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างนี้เขาก็จะมีอย่างที่มีสตอรี่บอร์ดใช่มีสตอรี่บอร์ดมาแล้วว่าประมาณไหนมันจะแบบเริ่มจากยังไงนัดแนะกันแล้วคือนัดบล็อกกิ้งคร่าวๆอย่างนี้ดีกว่าจากตรงนี้ไปตรงนั้นแต่สุดท้ายแล้วก็เป็นเรื่องของการอิมพอไวส์ท่วงท่าอารมณ์ลีลา อะไรพวกนี้ใช่แล้วก็ทั้งเรื่องคือภาพค่อนข้างสวยเลยตัวบทมันน่าสนใจอยู่แล้วแล้วก็เนื้อเรื่องมันอาจจะแบบมีความหักมุมเยอะที่ทำให้แบบคนดูอาจจะแบบแล้วต่อไปจะเป็นยังไงวะแล้วด้วยความที่พอมันเป็นเรื่องการเมืองแต่มันก็ยังมีแบบความรักแบบมีความสัมพันธ์เขาอาจจะอยากติดตามว่าแล้วพอมันเกิดสิ่งนี้ขึ้นที่อีกคนนึงทำอีกคนนึงมันจะรู้สึกยังไงวะเพราะมันก็มีแบบหลายอย่างที่เกิดขึ้นที่แบบเดี๋ยวรักเดี๋ยวแบบยังไงเพราะมันก็แบบเหมือนมันมีปมก็ค่อนข้างเยอะมันมีเรื่องของการแบบพลิกเกมไปมาแล้วก็เรื่องของรับลมคมในว่าสรุปแล้วไอ้คนนี้มันตัวละครนี้มันยังไงวะเนี่ยเชื่อใจได้ไหมมันแบบมันเรื่องมันก็ไม่เฉลยอะไรเงี้ยไม่เล่าให้เต็มอะไรเงี้ยมันคาใจไว้ครับผมก็อยากจะฝากซีรีส์คมเดือน The Mandate นะครับรับรองว่าสนุกแน่ๆนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยคอซีรีส์วายอ่ะก็พลาดไม่ได้แหละนะครับฉากเลิฟไลน์ฉากที่แบบสวีทอะไรมันมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคนที่อาจจะยังไม่เคยดูซีรีส์วายหรือว่าบอยเลิฟผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เปิดใจดูได้เลยเพราะว่าเนื้อเรื่องอ่ะคือยังไงคุณก็ติดตามสนุกแน่นอนนะครับมันแน่ครับผมฝากด้วยนะครับโมโนแม็กก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นโมโนช่องธรรมดา PTV